สวัสดีครับผมโมทอนภาวรัตน์นักศึกษาปวช2แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นวันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจรออสซิเลเตอร์ครับอุปกรณ์ประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์นะครับ BD 139 1ตัวแล้วก็รีซิสเตอร์นะครับตัวต้านทาน 10K 1ตัวนะครับรีซิสเตอร์ 2.2K 1ตัวรีซิสเตอร์ 510 โอห์ม 1 ตัวรีซิสเตอร์ 3.3K 1 ตัวตัวเก็บบรรจุ 104J นะครับ 3 ตัวตัวที่2นะครับตัวที่3นะครับต่อไปก็ตัวเก็บบรรจุ25 โวลต์ 47 ไมโครฟารัดนะครับ1ตัว200,000เดี๋ยวเก็บไว้ดีๆบอกจะไม่หลับตัวเก็บบรรจุตัวต่อไป10 โวลต์ 100 ไมโครฟารัดนะครับต่อไปครับเป็นขนลวดนะครับสายไฟ2 สายนะครับครับต่อไปจะเป็นการวัดคลื่นสัญญาณนะครับด้วยอุปกรณ์ซับไทและออสซิลโลสโคปเลขอะไรนะที่คำนวณเนี่ยโน้อ่ะครับเลข5ป่ะครับเลข5ดีใช่ไหม503ไหมตัวแล้วอีกตัวนึงอะไรอีก7โน้อ่ะนี่คือลักษณะของคลื่นสัญญาณนะครับครับแล้วก็ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้